สวัสดีครับพบกับผมช่องขาซ่าบอดอกวันนี้ออกมาวิ่งงานรับงานเที่ยวงานเหมาเสร็จแล้วบ่อใหญ่จังหวัดบ่อใหญ่ในมหาสารคามเลยมาดูครับว่าบ่อนี้มีแมวกี่ตัวครับล็อกกี้175โอ้นี่แหละโรงงานเหมาติบ่คือใส่หลายติบ่โอ้แคท313Dแมวตัวที่1ครับแคท312B แมวตัวที่2ล็อกกี้195ทอถุงแบกขุน83นี่มาเอาดินมาขึ้นดินกับแคท320ใครก็ว่าบ่อนี้จะไม่หมดแล้วใกล้จะหมดแล้วครับตะบัดลึกมากครับลึกประมาณกี่เมตรเนี่ยเกือบ30 เมตรได้ไหมนี่เสียเก๋งมายังเสียเก๋ง
หมดแล้วไปเรื่อยๆไหมเอาไปเรื่อยๆไหมบอกว่าข้ามห้วยไปอีกโอ้ฝั่งโน้นอ่ะทางวัดบางน้ำเย็นน่ะนะบอกไม่แม่โคตรโอเบียจอดอยู่น่ะนะนี่เคยไปลงแถวนั้นนี่ฝั่งโน้นข้ามสะพานไปนะเจ๋งก็บอกไปมันงานเมาติงานเยอะเลยที่เขาแล้วการเมาใกล้ที่ป้าก็ลงเนี่ยวันนี้ลงตัวกันเจ้าวันนี้ไปลงแท่นกันเจ้านี่ไงไปลงเหรอพูดอยู่บ้านน้องโจดอยู่บ้านน้องโพดของฟาร์มไก่บุ่นจะทำเล็บหายเลยจ้ะก็เบื่อเสียวมาก็เบื่อเพื่อนมาไม่นานหรอกด้วยเราติซื้อหน้าอีกหรอไหมซื้อหน้าอีกหรอไหมขายหวยรวยหรอกนี่ได้เป็นพอสุดท้ายก็ตาโกนแล้วทีมงานมันทุกเม็ดคำบดีตัวบุรีเจียวไหมเก่งไอ้บอกนี่แหละว่านายเก่งไอ้บอกนี่แหละไปลงเทบันว่าไปแล้วไปเทบันเนี่ยมองกันไปบังไปลงมันนั่นน่ะเดี๋ยวเก็บงานแล้วกันนั่นแหละนะไอ้ยักษ์ชอบจัดเต็มเลยงานเกี่ยวในบ้านมันงานหมูแมวใหญ่อยู่ตรงนี้ครับบอดีนะแมวใหญ่ครับเก็บน้ำให้ประชาชนใช้ได้สบายเลยครับทีมงานทอทุงแบกคนครับขึ้นดินกับรถเสียชาวันดำปิงรถเยอะมากครับบ่อนี้เท่าแก่แฟร์ครับเท่าแก่สปอร์ตครับบ่อนี้รถเลยมาวิ่งเยอะทางก็แต่งวิ่งให้สะดวกเลยครับเท่าแก่
Cat 312B Cat 313T Cat 320B แมว3ตัวครับล็อกกี้175ยาง9ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ช่องขาซ่าบอดอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ